คนไทยจำนวนมากรู้จักผู้หญิงคนหนึ่งในชื่อเจ้าแม่ทับทิมแต่ถ้าเราบอกว่านั่นไม่ใช่ชื่อของเธอตั้งแต่ต้นล่ะผู้หญิงคนหนึ่งเมื่อกว่า1,000 ปีก่อนมาจากเกาะเล็กๆในประเทศจีนไม่มีใครคิดว่าวันหนึ่งเธอจะกลายเป็นเทพธิดาที่ผู้คนหลาย10 ล้านคนยังคงกราบไหว้ตั้งแต่จีนไต้หวันมาเลเซียสิงคโปร์จนถึงประเทศไทยแล้วผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งกลายเป็นเจ้าแม่ทับทิมได้ยังไงแล้วทำไมคนไทยถึงเรียกเธอว่าเจ้าแม่ทับทิมทั้งที่คนเชื้อสายจีนในประเทศอื่นเรียกเธอว่ามาจูวันนี้เราจะย้อนกลับไปหาคำตอบด้วยกันค่ะทุกวันนี้ไม่ว่าคุณจะเดินอยู่ในเยาวราชตลาดน้อยภูเก็ตปีนังหรือแม้แต่ไชน่าทาวน์ในสิงคโปร์คุณอาจจะพบศาลเจ้าจีนที่มีผู้คนเดินเข้าเดินออกอยู่ตลอดทั้งวันบางคนมาจุดธูปไหว้บางคนมาขอพรบางคนเดินเข้ามาเพียงยกมือไหว้เฉยๆก่อนออกเดินทางและในศาลเจ้าหลายแห่งเรามักจะเห็นรูปเคารพของหญิงสาวองค์หนึ่งที่ผู้คนเรียกกันหลากหลายชื่อไม่ว่าจะเป็นเจ้าแม่ทับทิมเจ้าแม่มาจูหรือแม้แต่เทียนโฮแต่ไม่ว่าชื่อจะแตกต่างกันยังไงเรื่องราวของเธอก็เริ่มต้นจากสถานที่เล็กๆแห่งหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยได้ยินชื่อสถานที่แห่งนั้นคือเกาะเหมยโจวในมณฑลฝูเจี้ยนประเทศจีนเมื่อกว่า1,000 ปีก่อนที่นั่นยังไม่มีศาลเจ้าขนาดใหญ่ไม่มีนักท่องเที่ยวและก็ไม่มีใครคาดคิดว่าจากเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เกิดบนเกาะแห่งนี้จะกลายมาเป็นบุคคลสำคัญที่ได้รับการเคารพจากผู้คนทั่วโลกในยุคนั้นผู้คนบนเกาะเหมยโจวใช้ชีวิตอยู่กับทะเลคือทุกอย่างเป็นแหล่งอาหารเป็นเส้นทางค้าขายและเป็นความหวังของครอบครัวแต่ในเวลาเดียวกันทะเลก็เป็นสถานที่ที่โหดร้ายเช่นกันเพราะในวันที่คลื่นลมสงบมันอาจจะมอบชีวิตให้กับผู้คนแต่ในวันที่มีพายุพัดเข้ามามันก็สามารถพรากทุกอย่างไปในพริบตาการออกเรือในสมัยนั้นเนี่ยจึงไม่ใช่เพียงแค่การเดินทางไปทำงานแต่มันคือการเดิมพันด้วยชีวิตเลยนะคะและท่ามกลางผู้คนที่ใช้ชีวิตอยู่ริมทะเลเนี่ยมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ต่อมาผู้คนจะจดจำเธอในชื่อเจ้าแม่มาจูแต่ก่อนที่โลกจะรู้จักเธอในฐานะเทพธิดาเนี่ยเธอก็มีชื่อธรรมดาที่ชื่อว่าหลินโม่เหนียงเกิดเมื่อประมาณปีค.ศ. 960ในครอบครัวชาวประมงบนเกาะเหมยโจวมณฑลฝูเจี้ยนครอบครัวของเธอใช้ชีวิตผูกพันกับทะเลเหมือนกับผู้คนอีกนับไม่ถ้วนในยุคนั้นมีตำนานเล่าว่าตอนที่เธอถือกำเนิดเธอไม่ได้ร้องไห้สักแอะเลยเหมือนทารกทั่วไปเธอกลับนอนสงบนิ่งจนพ่อแม่ตั้งชื่อให้ว่าโม่เหนียงซึ่งคำว่าโม่มีความหมายว่าเงียบหรือสงบแน่นอนว่าเราอาจจะไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงหรือเปล่าเพราะว่าทั้งหมดเป็นเรื่องที่ถูกบันทึกและเล่าต่อกันมาเป็นตำนานเรื่องเล่าเหล่านี้ก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผู้คนเชื่อว่าเด็กผู้หญิงคนนี้อาจมีโชคชะตาชีวิตไม่เหมือนกับเด็กคนอื่นๆเมื่อหลินโม่เหนียงเติบโตขึ้นชาวบ้านต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเธอเป็นคนที่ใจเย็นมีเมตตาน่ารักชอบช่วยเหลือผู้อื่นและชอบเฝ้ามองทะเลอยู่เสมอมีเรื่องตำนานหลายตำนานเล่าว่าเธอศึกษาการดูสภาพอากาศสังเกตคลื่นลมและสามารถคาดเดาได้ว่าการเปลี่ยนแปลงของทะเลจะเป็นอย่างไรได้อย่างแม่นยำกว่าคนทั่วไปบางตำนานก็ยังเล่าอีกว่าเธอได้เรียนวิชาบำเพ็ญตนจากนักพรตผู้หนึ่งขณะที่อีกหลายตำนานก็เชื่อว่าเธอได้รับการถ่ายทอดและพรพิเศษจากเทพเซียน
ก็แน่นอนอีกว่าไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ยืนยันได้อย่างแน่ชัดในเรื่องนี้แต่สิ่งที่น่าสำคัญก็คือไม่ว่าจะตำนานจะเล่าแตกต่างกันอย่างไรก็ตามทุกเรื่องกลับมีจุดร่วมเหมือนกันนั่นก็คือผู้คนเชื่อว่าหลินโมเหนียงมีความสามารถในการช่วยเหลือผู้คนที่กำลังตกอยู่ในอันตรายท่ามกลางทะเลอันปั่นป่วนและไม่นานหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์หนึ่งที่กลายเป็นตำนานซึ่งถูกเล่าต่อกันมานานกว่าหลายพันปีเลยนะเหตุการณ์ที่ทำให้เด็กหญิงจากเกาะเล็กๆเริ่มกลายเป็นที่รู้จักไปทั่วชายฝั่งของประเทศจีนเรื่องเล่าที่โด่งดังที่สุดเกี่ยวกับหลินโมเหนียงเกิดขึ้นในวันที่ทะเลปั่นป่วนด้วยพายุที่รุนแรงวันนั้นเนี่ยพ่อแล้วก็พี่ชายของเธอออกเดินทางไปหาปลาตามปกติแต่ไม่มีใครคาดคิดหรอกว่าพายุลูกใหญ่กำลังจะพัดเข้ามาอย่างรวดเร็วคลื่นขนาดมหึมาลมโหมกระหน่ำทำให้เรือเล็กของชาวประมงหลายลำเลยเนี่ยตกอยู่ในอันตรายขณะเดียวกันหลินโม่เหนียงที่อยู่บนฝั่งเหมือนรับรู้ได้ว่ากำลังมีบางอย่างที่จะเกิดขึ้นกลางทะเลตำนานได้เล่าว่าเธอเข้าสู่ในภาวะคล้ายๆกับการทำสมาธิอย่างลึกหรือบางเรื่องเรียกว่าการถอดจิตก่อนจะใช้พลังของตนเองเข้าไปช่วยพ่อและพี่ชายที่กำลังเผชิญพายุว่ากันว่าเธอสามารถประคองเรือของพ่อเอาไว้ได้แล้วก็นำทางเรือของพ่อเนี่ยค่อยๆออกจากคลื่นพายุที่รุนแรงนั้นแต่ในจังหวะนั้นเองเนี่ยแม่ของเธอที่อยู่ที่บ้านก็เห็นลูกสาวนั่งนิ่งๆแบบไม่ขยับตัวเลยก็เลยเข้าไปปลุกด้วยความตกใจหลินโม่เหนียงก็สะดุ้งตื่นสมาธิของเธอก็เลยขาดตำนานก็เล่าต่ออีกว่าเธอช่วยพ่อของเธอเอาไว้ได้แต่ไม่สามารถช่วยพี่ชายได้เมื่อชาวประมงที่รอดชีวิตกลับเข้ามาถึงชายฝั่งเนี่ยเรื่องราวก็ถูกเล่ากันมาแล้วตรงกับที่หลินโม่เหนียงได้เล่าเอาไว้นับจากนั้นเนี่ยผู้คนจึงเริ่มเชื่อกันว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยมีพลังเกินกว่าคนธรรมดาแต่เรื่องเล่าของเธอก็ไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะคะตลอดหลายปีจากนั้นมาเนี่ยมีตำนานอีกมากมายเลยที่ถูกเล่าต่อกันมาบางตำนานบอกว่าชาวประมงเห็นหญิงสาวในชุดสีแดงยืนอยู่เหนือคลื่นคอยชี้ทางช่วยเหลือเรือประมงที่กำลังหลงทางอยู่บางตำนานเล่าว่าในคืนที่มีหมอกจัดๆเลยเนี่ยแถมมองไม่เห็นอะไรด้วยเลยนะแต่กลับมีแสงสว่างเล็กๆที่คอยนำทางเรือจนสามารถกลับเข้าสู่ฝั่งได้อย่างปลอดภัยขณะที่อีกหลายชุมชนเชื่อว่าทุกครั้งที่เกิดพายุใหญ่หากตั้งจิตอธิษฐานถึงหลินโม่เหนียงก็จะรอดพ้นจากอันตรายนั้นแม้ว่าไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ว่าเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นจริงหรือเปล่าแต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือเรื่องเล่าเหล่านี้ทำให้ชื่อของหลินโม่เหนียงค่อยๆแพร่กระจายไปตามหมู่บ้านชายฝั่งของจีนจากเด็กหญิงคนหนึ่งกลายเป็นความหวังของผู้คนที่ต้องฝากเอาไว้เมื่อเวลาต้องออกทะเลและเมื่อเธอจากโลกนี้ไปเรื่องราวที่ผู้คนเล่าต่อกันก็ไม่ได้หายไปกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความศรัทธาที่ยังคงอยู่นานกว่าพันปีเลยหลินโม่เหนียงมีชีวิตอยู่เพียงประมาณ28ปีเท่านั้นเองค่ะแต่เรื่องราวของเธอเนี่ยกลับไม่ได้จบลงพร้อมกับชีวิตของเธอนะคะเพราะตรงกันข้ามแล้วหลังจากที่เธอได้เสียชีวิตไปชาวประมงจำนวนมากยังคงเล่าต่อกันว่าพวกเขายังคงได้รับความช่วยเหลือจากหญิงสาวคนเดิมเรื่องราวเหล่านี้เป็นความเชื่อและตำนานที่ถูกเล่าต่อกันมาหลายร้อยปีไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่พิสูจน์ได้ว่าทุกอย่างนี้เกิดขึ้นจริงหรือเปล่าแต่สำหรับผู้คนในยุคนั้นพวกเขาก็เชื่อว่าหลินโม่เหนียงนี่แหละที่คอยช่วยเหลือปกป้องกันพวกเขาด้วยเหตุนี้ชาวบ้านบนเกาะเหมยโจวจึงสร้างศาลเล็กๆขึ้นมาเพื่อรำลึกถึงเธอและเพื่อขอพรก่อนออกเรือนี่คือจุดเริ่มต้นของศาลเจ้าที่อุทิศให้กับหลินโม่เหนียงและเมื่อเวลาผ่านไปผู้คนก็ไม่ได้เรียกเธอด้วยชื่อเดิมอีกต่อไปแต่เริ่มเรียกชื่อเธอด้วยชื่อที่เต็มไปด้วยความเคารพ
นั่นก็คือคำว่ามาจูซึ่งคำว่ามาหมายความว่าแม่ส่วนคำว่าจูหมายถึงบรรพบุรุษแล้วพอเอามารวมกันก็กลายเป็นพระแม่ผู้เป็นที่เคารพจากเด็กหญิงคนหนึ่งเธอจึงกลายเป็นเทพธิดาในหัวใจของผู้คนริมทะเลต่อมาเมื่อการค้าทางทะเลของจีนเริ่มรุ่งเรืองขึ้นในสมัยราชวงศ์ซ่งความเชื่อเรื่องมาจูก็แพร่กระจายออกจากเกาะเหมยโจวไปยังเมืองท่าต่างๆตามแนวชายฝั่งของจีนพ่อค้าชาวประมงและกะลาสีเรือต่างขอพรจากเธอก่อนออกเดินทางแม้แต่ราชสำนักจีนเองก็เริ่มรับรู้ถึงความศรัทธาของประชาชนในหลายรัชสมัยจักรพรรดิได้พระราชทานพระนามและพระอิสริยศักดิ์เพิ่มเติมให้กับมาจูเพื่อยกย่องเธอในฐานะเทพผู้คุ้มครองผู้เดินทางทางทะเลยศที่ได้รับก็สูงขึ้นเรื่อยๆจากฮู่หยินเป็นเฟยแล้วก็เป็นเทียนเฟยและในเวลาต่อมาก็ได้รับพระนามว่าเทียนโฮหรือที่แปลเป็นภาษาไทยว่าจักรพรรดินีแห่งสวรรค์นี่จึงเป็นเหตุผลว่าบางศาลเจ้าเรียกเธอว่ามาจูบางแห่งก็เรียกว่าเทียนโฮแต่แท้ที่จริงแล้วทั้งสองชื่อความหมายถึงเทพองค์เดียวกันและอีกไม่นานความเชื่อนี้ก็จะเดินทางออกจากประเทศจีนไปพร้อมกับผู้คนที่ออกค้นหาชีวิตใหม่ในดินแดนที่ใกล้ออกไปที่เรียกว่าหนานหยางหลังจากความเชื่อเรื่องมาจูแพร่กระจายไปตามท่าเรือต่างๆของจีนอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์แห่งความเชื่อนี้ไปตลอดกาลก็คือการอพยพของชาวจีนพ้นทะเลตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมาชาวจีนจากมณฑลฝูเจี้ยนกวางตุ้งและไหหนานทยอยออกจากบ้านเกิดของตนเองบางคนเดินทางเพราะความยากจนบางคนหนีสงครามบางคนออกมาตามหาชีวิตที่ดีกว่าปลายทางของพวกเขาไม่ว่าจะเป็นไต้หวันเวียดนามมาเลเซียสิงคโปร์ประเทศไทยหรืออินโดนีเซียและอีกหลายๆพื้นที่ทั่วเอเชียพวกเขาต้องเดินทางข้ามทะเลแต่ไม่ว่าจะมุ่งหน้าไปทางทิศไหนก็ตามทุกคนต่างมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยการเดินเรือก็ไม่ได้สะดวกเลยนะเหมือนทุกวันนี้เรือไม้ลำหนึ่งอาจต้องใช้เวลาเดินทางหลายสัปดาห์หรือหลายเดือนกว่าจะเดินถึงปลายทางระหว่างทางพบเจอพายุคลื่นลมโรคภัยและอุบัติเหตุทุกอย่างอาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อไม่มีใครรู้หรอกว่าการออกจากบ้านในครั้งนั้นเนี่ยจะมีโอกาสได้กลับมาอีกไหมเพราะเหตุนี้เองก่อนเรือออกจากท่าลูกเรือและผู้โดยสารจำนวนมากจึงมักเดินทางไปยังศาลเจ้ามาจูเพื่อจุดธูปขอพรและขอให้การเดินทางปลอดภัยสำหรับพวกเขามาจูไม่ได้เป็นเพียงเทพเจ้าแห่งท้องทะเลเฉยๆแต่มาจูเป็นเหมือนความหวังเป็นกำลังใจและเป็นเสมือนคนในครอบครัวที่พวกเขาเชื่อว่าจะคอยปกป้องตลอดการเดินทางเมื่อเรือเดินทางถึงดินแดนใหม่หลายชุมชนจึงร่วมกันสร้างศาลเจ้ามาจูขึ้นมาเป็นแห่งแรกไม่ใช่เพียงเพื่อกราบไหว้อย่างเดียวนะคะแต่ยังเป็นศูนย์กลางของชุมชนด้วยเป็นสถานที่สำหรับพบปะช่วยเหลือกันแล้วก็ต้อนรับผู้ที่มาใหม่เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของผู้คนที่ห่างจากบ้านเกิดหลายพันกิโลเมตรถ้ามองย้อนกลับไปศาลเจ้ามาจูในหลายประเทศไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ทางศาสนาแต่เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่บอกเล่าเรื่องราวของการเดินทางของคนจีนพ้นทะเลสำหรับสิงคโปร์หนึ่งในศาลเจ้าที่สะท้อนเรื่องราวนี้ได้ดีที่สุดตั้งอยู่ที่ใจกลางไชน่าทาวน์นั่นก็คือวัดเทียนฮอกเก็งถ้าคุณมีโอกาสเดินเที่ยวในย่านไชน่าทาวน์ของสิงคโปร์แล้วก็มีศาลเจ้าแห่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินผ่านไปผ่านมาถ่ายรูปบ้างแล้วก็เดินต่อหลายคนอาจไม่รู้ว่าสถานที่แห่งนี้คือหนึ่งในสถานที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของชาวจีนพ้นทะเล
ที่เดินทางมาถึงดินแดนแห่งนี้ศาลเจ้าแห่งนี้เนี่ยมีชื่อว่าวัดเทียนฮอกเกงวัดแห่งนี้สร้างขึ้นในปีคศ 1842 สร้างขึ้นโดยชุมชนชาวจีนฮอกเกี้ยนซึ่งส่วนใหญ่แล้วเดินทางมาจากมณฑลฝูเจี้ยนประเทศจีนแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือในสมัยนั้นด้านหน้าของศาลเจ้าแห่งนี้เนี่ยไม่ใช่ถนนเหมือนทุกวันนี้นะคะแต่มันคือทะเลก่อนที่สิงคโปร์จะถมทะเลแล้วก็ขยายพื้นที่เมืองเรือสำเภาจากจีนแล่นเข้ามาเทียบท่าบริเวณหน้าศาลเจ้าแห่งนี้พอดีเลยลองจินตนาการดูนะคะหลังจากที่ใช้เวลาหลายสัปดาห์หรือหลายเดือนอยู่กลางทะเลเมื่อผู้โดยสารก้าวลงมาจากเรือเป็นครั้งแรกหลายคนไม่ได้รีบหางานไม่ได้รีบสร้างบ้านแต่เดินตรงเข้ามายังศาลเจ้าแห่งนี้เพื่อที่จะจุดธูปกราบไหว้และกล่าวคำขอบคุณเจ้าแม่มาจูเพราะพวกเขาเชื่อว่าหากไม่มีการคุ้มครองของเจ้าแม่แล้วก็การเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลขนาดนี้เนี่ยอาจไม่ได้จบลงอย่างปลอดภัยเมื่อชีวิตเริ่มมั่นคงขึ้นศาลเจ้าแห่งนี้ก็ไม่ได้เป็นเพียงสถานที่สำหรับสักการะอีกต่อไปมันกลายเป็นศูนย์กลางของชุมชนจีนคนฮอกเกี้ยนเป็นสถานที่พบปะช่วยเหลือกันแล้วก็แลกเปลี่ยนข่าวสารต้อนรับผู้ที่เดินทางมาถึงสิงคโปร์และอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือวัดเทียนฮอกเกงแห่งนี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในศาลเจ้าจีนที่งดงามที่สุดของสิงคโปร์ช่างฝีมือจำนวนมากถูกเชิญมาจากประเทศจีนเพื่อตกแต่งรายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานแกะสลักไม้ลวดลายหินเครื่องเคลือบต่างๆหรือหลังคาที่ประดับด้วยตุ๊กตาเซรามิกแบบจีนโบราณวัดแห่งนี้สร้างโดยเทคนิคโบราณนะคะโดยไม่มีการใช้หมุดหรือตะปูเลยไม้ทุกท่อนจะเสียบซ้อนเข้ากันได้ลงตัวและแข็งแรงมากๆทุกองค์ประกอบสะท้อนศิลปะของชาวฮอกเกี้ยนในศตวรรษที่ 19 ยังได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดีจนถึงปัจจุบันดังนั้นถ้าวันหนึ่งทุกคนมีโอกาสไปเยือนวัดเทียนฮอกเกงลองอย่าเพิ่งรีบถ่ายรูปหรือรีบเข้าไปไหว้เจ้าแม่ด้านในนะคะลองยืนด้านหน้าของศาลเจ้าดูแล้วจินตนาการว่าเมื่อเกือบ200 ปีก่อนเนี่ยตรงบริเวณจุดนี้ด้านหน้าเคยเป็นทะเลและครั้งหนึ่งเคยมีผู้คนจำนวนมากก้าวลงมาจากเรือพร้อมกับความหวังความกลัวและความฝันในเวลาเดียวกันก่อนจะเดินมากราบไหว้เจ้าแม่มาจูเพื่อเริ่มต้นชีวิตบทใหม่บนเกาะเล็กๆที่ชื่อว่าสิงคโปร์หลังจากฟังเรื่องราวทั้งหมดมาจนถึงตรงนี้เราก็กลับมาที่คำถามแรกของคลิปอีกครั้งหนึ่งเจ้าแม่ทับทิมคือเจ้าแม่มาจูหรือเปล่าคำตอบก็คือใช่และไม่ใช่ฟังดูอาจจะงงใช่ไหมคะคำว่าเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยเป็นชื่อที่คนไทยใช้เรียกเทพสตรีที่ชาวจีนอัญเชิญมาประดิษฐานในศาลเจ้าหลายๆแห่งแต่ในศาลเจ้าจำนวนมากเนี่ยโดยเฉพาะศาลเจ้าที่มีรากมาจากชุมชนชาวฮอกเกี้ยนเทพองค์ประธานก็คือเจ้าแม่มาจูหรือที่ได้รับพระนามในเวลาต่อมาว่าเทียนโฮนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าเมื่อคนไทยเดินเข้าไปกราบไหว้เจ้าแม่ทับทิมในหลายๆแห่งที่จริงแล้วเนี่ยพวกเขากำลังสักการะเจ้าแม่มาจูนั่นเองแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าศาลเจ้าทับทิมทุกแห่งในประเทศไทยจะเป็นมาจูทั้งหมดนะคะในบางพื้นที่คำว่าเจ้าแม่ทับทิมอาจใช้เรียกเทพสตรีองค์อื่นตามประวัติศาสตร์และความเชื่อของชุมชนนั้นๆก็เป็นได้ดังนั้นถ้ามีคนถามว่าเจ้าแม่ทับทิมคือเจ้าแม่มาจูหรือเปล่าคำตอบที่ถูกต้องที่สุดก็ต้องดูที่ว่าหลายแห่งใช่และไม่ใช่และนี่เองคือเสน่ห์ของวัฒนธรรมจีนพ้นทะเลเพราะเมื่อผู้คนออกเดินทางจากบ้านเกิดความเชื่อก็เดินทางไปกับพวกเขาด้วยแต่เมื่อความเชื่อนั้นอย่างรากในดินแดนใหม่แล้วมันก็เริ่มผสมผสานกับภาษาวัฒนธรรมและประเพณีของผู้คนในแต่ละพื้นที่จนเกิดเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเกิดขึ้น
แม้ชื่อจะเปลี่ยนไปสำเนียงจะเปลี่ยนไปและพิธีกรรมจะต่างกันบ้างแต่หากเราย้อนกลับไปตามรอยประวัติศาสตร์แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็ยังพาเรากลับไปหาเด็กผู้หญิงคนเดิมเด็กผู้หญิงจากเกาะเหมยโจวที่โลกจดจำในชื่อเจ้าแม่มาจูก่อนทำคลิปนี้ถ้ามีใครถามเราว่าเจ้าแม่ทับทิมกับเจ้าแม่มาจูคือคนเดียวกันไหมหลายคนอาจตอบเพียงสั้นๆว่าก็ใช่ไงแต่หลังจากเราได้ย้อนกลับไปดูเรื่องราวทั้งหมดคำตอบนั้นกลับมีความหมายมากกว่าที่คิดเอาไว้เพราะสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ชื่อขององค์เทพองค์หนึ่งแต่เป็นเรื่องราวของเด็กหญิงธรรมดาจากเกาะเล็กๆในมณฑลฝูเจี้ยนเรื่องราวของผู้คนที่ต้องฝากชีวิตไว้กับท้องทะเลและเรื่องราวของชาวจีนพ้นทะเลที่นำภาษาวัฒนธรรมความทรงจำรวมถึงความเชื่อเดินทางข้ามทะเลไปพร้อมกับพวกเขาเมื่อเวลาผ่านไปชื่อของเธออาจเปลี่ยนไปตามภาษาและพื้นที่บางคนเรียกว่ามาจูบางคนก็เรียกว่าเทียนโฮและในประเทศไทยหลายคนรู้จักเธอในชื่อเจ้าแม่ทับทิมแต่ไม่ว่าจะเรียกชื่อไหนก็ตามเรื่องราวของเธอก็ยังเชื่อมโยงกับผู้คนหลากหลายประเทศหลายวัฒนธรรมและหลายช่วงเวลาบางทีนี่อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้แม้เวลาจะผ่านมานานกว่าหลายพันปีผู้คนก็ยังคงเดินทางไปยังศาลเจ้าของเธอยังคงจุดธูปไหว้ยังคงขอพรและยังคงส่งต่อเรื่องราวของเธอจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งและนี่คือสิ่งที่เราชอบมากที่สุดเวลาศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เพราะว่ายิ่งเราเรียนรู้มากขึ้นเราก็ยิ่งค้นพบว่าเบื้องหลังสถานที่แห่งหนึ่งหรือความเชื่อหนึ่งมักมีเรื่องราวของผู้คนซ่อนอยู่เสมอถ้าคุณเคยไปไหว้เจ้าแม่ทับทิมหรือเคยไปศาลเจ้ามาจูที่ไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศไทยสิงคโปร์ไต้หวันหรือที่อื่นๆลองมาแบ่งปันประสบการณ์ของคุณไว้ในคอมเมนต์นะคะเราอยากรู้เหมือนกันว่าศาลเจ้าที่คุณเคยไปมีเรื่องเล่าหรือมีความเชื่อที่น่าสนใจยังไงและถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Beyond Map เหนือขอบแผนที่เอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะเพราะบนโลกใบนี้เนี่ยยังมีเรื่องราวอีกมากมายเลยที่ซ่อนอยู่เหนือแผนที่แล้วเราจะออกไปค้นหามันด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ